เมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมากลุ่มชมรมปั่นน้ำใจอุ่นไอรักจัดงานมอบรางวัลใหญ่แห่งปีขึ้นถึง 2 รางวัลกับรางวัลบุคคลแห่งสยามประจำปี 2562 หรือสยามนาคราชและรางวัลสุดยอดแนวความคิดและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ไทยสู่มาตรฐานอาเซียนหรือ Billion ASEAN Product Award 2019 ให้กับเหล่าบรรดาศิลปินดารานักแสดงนักธุรกิจและเจ้าของผลิตภัณฑ์สินค้าแบรนด์ต่างๆที่สามารถปฏิบัติตนและบริหารงานธุรกิจจนประสบความสำเร็จภายใต้แนวความคิดหลักธรรมอันดีซึ่งประกอบไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและความมีมาตรฐานที่ดีของธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคคลนักธุรกิจในรุ่นต่อไปโดยได้รับเกียรติจากท่านประจวบชัยสารอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศให้เกียรติเป็นประธานในพิธีและร่วมมอบรางวัลดังกล่าวณโรงละคร Mercury Cabaret กรุงเทพและหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหารและเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลากหลายสาขาอาชีพจนสามารถเข้ารับรางวัลสุดยอดแนวความคิดและนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ไทยสู่มาตรฐานอาเซียนหรือ Billion ASEAN Product Award 2019 คือเจ้าของสถาบันออกแบบตกแต่งคิ้วเพื่อความสวยงามและสอนสักคิ้วแบบมืออาชีพiBow Design Studio Academy โดยคุณธนันท์พรดวงจิตหรือว่าครูปุ้ยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ธนัทพรดวงจิตนะคะก็เปิดร้านสักคิ้วค่ะนักออกแบบตกแต่งคิ้วค่ะแล้วก็เปิดสอนสักคิ้วแบบมืออาชีพอะค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆค่ะที่ได้มีเกียรติมารับรางวัลในวันนี้อะค่ะก็ดีใจปลาบปลื้มสุดๆจุดเด่นของร้านคือเกี่ยวกับฝีมือค่ะเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็การบริการหลังการขายแล้วก็การพูดจากับลูกค้าแล้วก็เกี่ยวกับคือทุกอย่างเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะก็คือเราต้องใส่ใจเรื่องการคือสักคิ้วลูกค้าคือแบบมันจะอยู่กับหน้าลูกค้าไปตลอดชีวิตนะคะแล้วก็มันเป็นโง่เฮงหน้าของลูกค้าเพราะฉะนั้นเราก็คือจะต้องดูแลและใส่ใจตรงนี้เป็นอันดับหนึ่งจากประสบการณ์ของอาจารย์ก็จะ5 ปีค่ะตอนนี้มี2 สาขาค่ะเปิด2 สาขาอยู่ที่ต่างจังหวัดสาขาหนึ่งบุรีรัมย์นะคะแล้วก็สาขาสมุทรปราการค่ะดูแลในส่วนของลูกค้าส่วนมากก็จะทักมาจองคิวก็จะมีเวลาที่ตัวเองที่จะต้องแบบว่าบริหารเวลาได้ดีเยี่ยมค่ะตอนนี้ครูปุ้ยนะคะสอนสักคิ้วแล้วก็รับสักคิ้วตาปากครบวงจรค่ะแล้วก็ขอฝากเป็นผลงานตรงนี้คือเปิด2 สาขาค่ะก็มาใช้บริการได้ทางรายการก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครูปุ้ยนะคะเจ้าของสถาบัน iBow Design Studio Academy ที่เข้ารับรางวัลในครั้งนี้และสำหรับใครที่สนใจอยากทดลองและเข้าใช้บริการกับทางสถาบันของครูปุ้ยสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ iBow Design by ปุ้ยนั่นเองค่ะ